สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหน่วยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระจาดนะครับผมเป็นกระจาดพวงลีก็เนื้อของกระจาดค่อนข้างหนาทีเนี้ยมันจะนำมาคือทำเป็นลักษณะของชั้นวางประหยัดพื้นที่ครับผมใช้สอยใส่ของต่างๆได้ครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระจาดพลาสติกครับผม
สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกนะครับเป็นกระจาดค่อนข้างไซส์ใหญ่พอสมควรครับไซส์กลางนะครับผมทีนี้จะนำตัวเนี้ยนำกลับมาทำเป็นลักษณะของชั้นวางใช้ในครัวเรือนใช้ในทั่วไปของใช้ใส่ของภายในบ้านกันนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากกระจาดพลาสติกกับกระจาดวงรีครับผม